ภาษาในที่สองวันนี้จะมาอ่านเรื่องโครงโลกมนุษย์น้ำใสอุ้มตั้งสิ่งดีน้ำอมอันอินทรีย์อย่างพร้อมน้ำปูนใสเต้ามีอย่าขาดน้ำจิตอย่าให้ข้าขัดน้ำใจใครความหมายน้ำใสชัดเต้าไว้ให้เต็มตุ่มน้ำอมช่วนใส่ชุ่มให้ใช่เหมือนแต่ตัวนั้นอย่าให้พองน้ำปูนตรงมันรองใส่เต้าไว้อย่าให้แห้งน้ำจิตก็อย่าให้แกล้งทำให้ชุ่มขัดน้ำสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจำชัยแต้ลีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทับ3เลขที่4วันนี้จะมาอ่านคนโลกกันนี้รักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียวเสมออยู่ห้องเดียวร่วมห้องชั้นกันบ่ไหลแล้วตาต่อกันนาเมื่อขอบฟ้ามาป้องป่าไม้ความหมายกระวีสอนให้รักกันเพราะหากอยู่ใกล้ชิดสร้างในสังคมเดียวกันเพราะมาโกรธหรือคุ้นเคื่อนกันย่อมสร้างความอึดอัดให้ทั้งสองฝ่ายสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศกรเซจ้าวันนี้จะมาอ่านเรื่องโครงโลกคณิตพอไวชีพได้เผาหนังเป็นสิ่งเป็นอันหยังอยู่ซ้ายคนเด็ดดับสูงสั่งข้างล่างเป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ไร้ความหมายสัตว์อย่างวัวหรือควายตายไปแล้วยังทิ้งเขาหนังกระดูกไว้ทำประโยชน์ส่วนสิ่งที่จะทิ้งไว้เบื้องหลังความตายให้คนกล่าวถึงก็คือความดีผมชื่อเด็กชายวัฒน์เซจะชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทับ3และที่แบบวันนี้จะมาอ่านเรื่องของโลกถ้าอยากพบใช่สนิทนะถ้าใช้นี้อยากมาเก่าก้าครั้งเทียมโดดรับเอาโทษใส่มารู้เหตุสิ่งใดซ้ายสองซิกทวนหมายอยากคุ้นคิดชิดใกล้กับเพื่อนที่เป็นคุณเลวให้มากนะเพราะคุณเลวจะไม่มีความเป็นเพื่อนนึกเครื่องเป็นเมื่อใดก็จะหาเราเรื่องเรารู้ความลับใดของเราก็จะเอาไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้หมดสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงเกลลินแซ่เท้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เลขที่12วันนี้จะมาอ่านออกเสียงโครงโลกนิตเห็นท่านมีอย่าเคลิ้มใจตามเราหากยากใจงามอย่าคลานอุตส่าห์พยายามการกิจอย่าเยี่ยงอย่างเพื่อนบ้านอย่าท้อทำกินความหมายเมื่อเห็นคนอื่นเขามั่งมีสีสุขก็อย่าลืมจนไปตามเขาแม้เรายากจนแต่ถ้ามีน้ำใจไม่เกียจคร้านขยันขันแข็งมานะทำงานไปเราก็จะได้ดีเองควรดูตัวอย่างดีๆจากเพื่อนบ้านแล้วก็อย่าท้อเรื่องการทำมาหากินสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงชาดีเซจ้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทับ3เลขที่14โรงเรียนวิทยาคมวันนี้มาอ่านเสียงเรื่องโครงโลกคณิตน้องน้อยผมน้อยแต่พอตัวลางจุกเมียผัวอยู่ได้
บางอย่างย่อมคุ้นตัวภายเพิดทำเตะพอตัวซ้ายอย่าให้คุณความหมายควรทำอะไรตามกำลังของตนไม่ควรทำเกินตัวหรือเกินกำลังความสามารถเพราะคนเขาจะหัวเราะตับเพลิกเอาสวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงพิมพ์นิพาแซ่เท้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/3เลขที่16วันนี้จะมาอ่านโครงโลกคณิตก้านบัวบ่อลึกตื้นชลทานมารยาสอดสันดานชะเชื้อโฉกฉลาดเพราะคำขาดควรทราบหย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรือบ่อไร้แสลลงดินความหมายความยาวของก้านบัวสามารถบอกความลึกตื้นของแหล่งน้ำที่มันอยู่ได้มารยาทบอกให้ทราบถึงความเป็นไปของชาติตระกูลคำพูดของคนสามารถแสดงให้เห็นว่าบุคคลนั้นฉลาดเขลาหรือชั่วเหมือนกันกับที่หญ้าเหี่ยวแห้งบอกถึงความไม่อุดมสมบูรณ์ของดินสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงวรรณทองชวงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/3เลขที่18วันนี้จะมาอ่านโครงโลกคณิตเพื่อนกินขึ้นจับแล้วแหนงหนีหาง่ายหลายหมื่นมีมากได้เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจหายากฝากผีไข้ยากแท้จักหาความหมายกวีสอนสติการคบเพื่อนกินหาง่ายแล้วก็มีมากมายแต่ว่าเพื่อนตายหายากที่จะยอมตายแทนสวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงเซวันสิริการชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เลขที่20วันนี้จะมาอ่านโครงโลกคณิตค่ะอ่อนหวานมันมิตรล้นเหลือหลายอยากบ่มีเกลือกลายเกลื่อนใกล้ดุดดวงสะสีสายดาวดาดประดับนาสุริยะส่องดาราไร้เพื่อร้อนแรงแสงความหมายคนที่พูดจาอ่อนหวานย่อมมีเพื่อนชอบคบค้าสมาคมเหมือนกับดวงจันทร์ที่ส่องแสงนวลเย็นต่างมีดาวมาหลายรอบส่วนคนพูดจากระด้างหยาบคายย่อมไม่มีใครคบค้าสมาคมเหมือนความร้อนแรงของดวงอาทิตย์ที่ทำให้ดวงดาวลับหายสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสุนิสาสุขพลอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เลขที่22วันนี้จะมาอ่านโครงโลกคณิตขอเชิญรับชมและรับฟังได้ในวันนี้ค่ะรู้น้อยว่ารู้มากเลินใจคนกบเกิดอยู่ในสระจ้อยไปเห็นทะเลไกลกลางสมุทรชมว่าน้ำบ่อน้อยมากลึกมากกำลึกเหลือความหมายรู้น้อยแต่ทำเป็นรู้มากถ้าได้เห็นสิ่งที่ตัวเองบอกว่ามันมีความเล็กเหมือนเจ้ากบแต่ถ้าได้เห็นสิ่งที่ใหญ่กว่าสิ่งที่เจ้ากบพูดก็เป็นเรื่องจริงสวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มเลขคู่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1วันนี้จะมาอ่านโครงโลกคณิตขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะคุณแม่หนาเพียงพระสุธาคุณบิดาอากาศกว้างคุณพี่กว้างสี่ขาเมรุมาตรคุณพระอาจารย์อ้างอาสุสาคร ความหมายพระคุณของผู้เป็นแม่นั้นยิ่งใหญ่กว่าผืนแผ่นดินพระคุณของพ่อเปรียบดั่งท้องฟ้าพระคุณของพี่เปรียบเหมือนขุนเขาใหญ่พระคุณของครูบาอาจารย์นั้นเปรียบเหมือนห้วงมหาสมุทรสวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มเลขคู่วันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1วันนี้จะมาอ่านโครงโลกคณิตขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะสนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อนายตนกินกับเนื้อเหล็กเกิดแต่กร่อนคำบาปเกิดแต่ตนคนเป็นบา
ล็กนั้นที่แท้แล้วก็เกิดขึ้นมาจากเนื้อเหล็กนั่นเอง และสนิมนั้นก็จะกัดกินเนื้อเหล็กจนผุกร่อนไปจนสิ้น เปรียบได้กับบาปนั้นก็เกิดขึ้นจากตัวบุคคลเอง แล้วผลแห่งบาปนั้นก็จะให้ทุกข์ให้โทษแก่ผู้ที่กระทำบาปนั้นเอง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณค่ะ